วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกัน ถึงรถมันจะเก่าทางจะขรุขระแค่ไหน ร้อนจริงๆไม่มีลมเลย ยุงกัดด้วย หรือเหงื่อจะแตกกลางเต็นท์ไม่เป็นสภาพเยินขนาดไหน เราก็จะต้องได้รูปแคมปิ้งสวยกลับบ้านให้ได้ และนี่คือสุดยอดคัมภีร์ How to แต่งตัวโพสท่าจัดพร็อพเพื่อให้ได้รูปถ่ายที่สวยที่สุด แม้เราจะแคมปิ้งไม่เป็นเลยก็ตามเดินทางจากกรุงเทพไปนครนายกด้วยอีแก่รถเก่าที่เราเพิ่งซื้อมือสองมาความที่ถนนมันขรุขระและเหมือนโชครถจะไม่ทำงานกว่าเราจะไปถึงสภาพก็เลยค่อนข้างจะยับเยินอยู่ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ที่ยับเยินเนี่ยครึ่งหนึ่งอาจจะมาเพราะรถกับอากาศก็จริงแต่อีกครึ่งหนึ่งน่าจะมาจากการที่เราเป็นคนผมเสียสะสมมาเป็นเวลานานมากเรายังต้องทั้งม้วนทั้งหนีบทั้งใดผมทุกวันขนาดไปแคมปิ้งยังต้องทำอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะเห็นชัดมากว่าผมเราเสียสถานที่แคมปิ้งที่เราเลือกคือสวนลุงโชยซึ่งเป็นลานแคมป์แบบเลเวลเบสิกง่ายๆเลเวล1แต่มีลำธารไหลผ่านน่ารักมากร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนจริง คือตอนแรกนึกว่ามาตั้งแคมป์หน้าฝนแล้วอากาศจะเย็นสบาย ไม่นะคะ ร้อนและยุงกัดด้วย แต่ว่าก็โอเคแหละกางเต็นท์ก็ดีกว่า ถามว่ากางเต็นท์เป็นไหม แมงมุนฉันอยากเป็นสไปเดอร์แมน1 2 3เอาถุงยางมาตั้งแคมป์นี่คือเศร้ามาก เราอาจจะกางเต็นท์ไม่เป็นก็จริงเพราะว่านี่เป็นช่องศิลปะไม่ใช่ช่องท่องเที่ยวแต่สิ่งที่เราทำเป็นก็คือสอนให้คุณแมทช์เสื้อผ้าให้ถ่ายรูปสวยเวลาไปเที่ยวตอนนี้เรากับเพื่อนจมไปกับฉากหลังแต่เอ๊ะอยู่ดีๆช็อตนี้เราก็เด่นขึ้นมาเพราะว่าเจ้าถุงเท้าสีแดงที่เราเลือกใส่เพิ่มเข้ามาหลักการมันก็ง่ายๆสีแดงเป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีเขียวสีเขียวเป็นสีโทนเย็น สีแดงเป็นสีโทนร้อนอะไรที่แตกต่างก็จะดูโดดเด่นใส่เสื้อผ้าที่มีโทนสีแดงในป่าเราก็จะเด่นขึ้นเต็นท์มันนอนได้2 คนอะเรามีกัน3 คน แกเราว่าต้องมีคนหนึ่งนอนในรถไปฉุบ1 2 3จุ๊บแต่ฉันเป็น CEO นะก็ได้ แต่ถึงต้องนอนในรถและออกแดดจนผมยิ่งแห้งเสียยิ่งเซนซิทีฟปั่นก็ไม่กังวลหรอกเพราะว่าติด L'Oreal Elself Total Repair 5 Shampoo กับ Elself Total Repair 5 Rapid Reviver มาด้วยเราชอบเปลี่ยนทรงผมกรอบหักง่ายเพราะทำผมได้ผมบ่อยในรอบนี้เราเลยเน้นพร็อพทั้งกระเป๋าสีแดงโบแดงถุงเท้าแดงขนาดขวดยาสระผมยังเป็นสีแดงเลยนะกิจกรรมเยอะจนไม่มีเวลาไปร้านทำผมก็ต้องใช้ตัวช่วยเร่งด่วนที่ทำให้ผมเราดูสวยเหมือนมืออาชีพใครว่ามาแคมปิ้งจะสวยไม่ได้ใช่ไหมล่ะและนี่ก็คือมุมสูงจากบริเวณแคมปิ้งสวนลุงโชยจังหวัดนครนายกในหน้าฝนเขียวไปหมดต้นไม้กำลังขึ้นครึ้มนับเป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุดเวลาหนึ่งที่จะมาเที่ยวน้ำตกแล้วก็ลำธารเลยคนอื่นที่มาแคมปิ้งเขาอาจจะต้องไฟแช็กกับน้ำมันแต่ทางเรานั้นมากินข้าวกันนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 1นิดดิฉันนอนอยู่ในรถงูดีนะที่มันไม่มียุงอ่ะมันเลยแบบว่านอนเปิดหน้าต่างได้แต่คือมันไม่สบายเลยไม่ไหวอ่ะเราว่าเรากลัวผีเราจะไปขอเขานอนด้วยไม่ไหวแล้วเรากลัวขอนอนด้วยได้ไหมขอนอนด้วยไปดีกว่าร้อนร้อนอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้ก็คือเช้าวันใหม่ที่ท้องฟ้าสดใสแล้วนะคะทุกคนเราเข้าเช้ากันดีกว่า
เยอะนะอย่างถ้าคนนึงใส่โบสีแดงแล้วอันนี้ก็ใส่หมวกนี่ใส่แว่นตาเสื้อผ้าของทุกคนทั้ง3คนก็จะดูแบบว่าสวกมีอะไรขึ้นมาทันทีงานนี้มันล่าลื่นกว่าที่คิดเนอะแบบคือตอนแรกเราคิดว่าไอ้การขับรถเก่าแล้วก็มาแคมปิ้งครั้งแรกอะมันเป็น recipe of disaster ที่มากพอจนกระทั่งมันน่าจะเกิดอะไรสนุกตลกขึ้นระหว่างทางแล้วก็ว่าอ่ะจบแล้วอย่างราบรื่นซึ่งจริงก็ดีเราไม่ควรจะคาดหวังความพินาศทุกครั้งนั่นแหละเดี๋ยวคืนนี้เรานอนในตัวเมืองอีกคืนนึงแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปกลับกรุงเทพนี่แค่ไดผมเป่าแห้งเสร็จผมมันก็เรียบตรงเลยแบบจัดทรงง่ายเลยนะที่แต่ก่อนผมมันเสียสะสมมากอะนั่นแหละตามที่สัญญาไว้เพราะว่าถ่ายงานนี้มากเดี๋ยวเราจะออกไปค่ะทุกคนไปกันดีกว่าเย้เฮ้ยคือถ้าเกิดว่าแคมปิ้งนานกว่านี้น่าจะอดตายเพราะว่าอาหารที่ทำกันคือกินไม่ไปเลยที่นี่คือร้านชื่อสะพานทุ่งนามุยนะคะเป็นร้านแบบเหมือนเป็นคาเฟ่แต่ก็มีร้านอาหารเยอะๆแล้วก็มีทุ่งนาสีเขียวแบบเขียวมากตอนนี้มันเป็นหน้าฝนมันก็เลยเขียวสวยมากซึ่งก็นั่นแหละมันก็เหมาะกับพวกชุดสีแดงที่เราเตรียมมาถ้าเกิดว่าแบบไปยืนโพสตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าถ้าใส่เสื้อผ้าสีจัดๆเนี่ยต่อให้ถ่ายเราเป็นแบบตัวเล็กกระจิ๊บเดียวแต่ถ้าเราใส่เสื้อผ้าสีคอนทราสต์กับฉากเนี่ยเราก็จะเด่นพวดที่สุดคือเมื่อกี้บินโดนมันไปหน่อยแล้วทำโดนไปติดอยู่บนยอดไม้แบบยอดไม้มากๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจะร้องไห้นะอ๋อซึ่งต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ลิงคือต้นนี้ตอนนี้แบตมันเหลือ 16% แล้วมันจะบิดไม่ได้แล้วอะแต่พี่เขากำลังเอาบันไดมาปีนให้เรียกกู้ภัยแล้วจ้าโดนเก็บได้ยัง ยัง รอกู้ภัยให้มันรู้ว่าใจเย็นคือพอมันแบตหมดไปแล้วอ่ะก็รู้สึกว่า she's there waiting for me แต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะที่ต้นนี้อะค่ะตอนนี้บ่าย4แล้วก็ยังไม่ได้แต่ว่าพี่เจ้าของร้านน้ำที่ช่วยหาดูก็บอกว่ามาเดี๋ยวจะสอนทำอิตาเลียนโซดาแก้เครียดแข็งใส่แก้ว30 ml 60 ml ลงแก้ว10เดี๋ยวนอกแก้ว50ไม่น่าจะอร่อยสมศรี โอ้โหอิตาเลียนโซดารสชาติของการรอโดข้างหลังกู้ภัยกำลังพยายามเอาโดนคืนอยู่นะคะ มั่ว หนูไม่รู้มันเล่นยังไงอ่ะเล่นกันหนูแล้ว จริงๆเขาเล่นหวีนี่มันจะมีเบี้ยไปอันนี้คือบ้านพักบ้านเราแต่เรามีสิทธิ์เราเดี๋ยวได้คนเดียว หนูไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะตายห้ามเท้าห้ามล้มห้ามมีเล่นล็อกเหนื่อย สรุปผลวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วก็มีความเครียดสูงเพราะว่าพี่เขาปีนเช็คดูทุกครบแล้วคิดว่าครบที่มันไปติดอะคือครบที่สูงที่สุดของต้นไม้ซึ่งเราเครียดเพราะว่ามันเป็นจุดที่ถ้าโดนมันหล่นลงมาเองถ้าลมพัดแรงอะมันจะพังแต่ว่าตรงนั้นไม้มันก็บางมากจนคนปีนขึ้นไปหยิบไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลางนารถเครนรถอะไรก็ตามก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกันสรุปยังไงคะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีว่าเขาเลื่อยลงมาแล้วมันจะมีไหมตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นตัวโดรนเลยแต่คิดว่ามันน่าจะติดอยู่ที่คุกไม้ที่สูงที่สุด
ส่วนวันนี้เรา3 คนก็จะต้องกลับก่อนมาลุ้น สุดท้ายแล้วแบบวันนี้เจอแต่เรื่องร้ายๆแต่ว่าทุกคนที่เจอวันนี้คือดีมากเลยเนาะดีแบบดีมากเจ้าของร้านน้ำอ่ะคือ1คือเขาไม่ได้ต้องสนใจขนาดนั้นแต่คือเขาสนใจแล้วเขาซัพพอร์ตตลอดทั้งการหา5 ชั่วโมงแล้ว2คือเขากลัวเพราะเราเครียดตอนแรกเขาก็แบบเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็พาไปฝึกทำน้ำพาไปเล่นตั้งเตแล้วคืออาสาที่โทรเรียกมาช่วยก็คือเรียกคนมาเยอะมากเรียกคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วคือทุกคนก็คือดีมากพี่คนที่ปีนก็คือแบบปีนเต็มที่มากแล้วแบบเอาลูกเอาหลานเอาอะไรมากันหมดเลยคือทุกคนแบบช่วยเหมือนเป็นเรื่องของตัวเองแล้วพรุ่งนี้ก็ยังจะมาดูให้อีกทีว่ามันจะได้ไหมคือแบบมันก็เป็นวันที่แบบคือปกติเราจะชอบรู้สึกว่าเราเป็นคนสวยเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกคนก็รู้ว่าเราเป็นคนซุ่มซ่ามมากอะไรเงี้ยแต่เราว่าเรื่องหนึ่งที่เราไม่ค่อยสวยอ่ะคือเรื่องคนมั้งแบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่สวยก็จะได้เจอคนที่ดีๆที่ทำให้รู้สึกว่าแบบอยากโตขึ้นเป็นคนแบบนี้จังแต่ไมนัสเรื่องการรถมอเตอร์ไซค์ล้มหรือว่าทำโดรนบินหายอะไรอย่างงี้หน่อยก็น่าจะเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมมากทริปนครนายกของเราเนี่ยก็จะจบลงด้วยภาพวินาทีสุดท้ายของชีวิตน้องโดรนของเรานะคะซึ่งอัดจากหน้าจอมือถือก่อนที่แบตเตอรี่จะตายไปเราจะเริ่มเข้าดาวน์วินาทีระทึกขวัญใน3 2 1จบเศร้าเฉยเอาเป็นว่าอย่าไปเศร้านะคะถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเราได้โดนคืนหรือไม่แต่ว่าอย่างน้อยผมเราก็ยังสวยเพราะ L'Oreal Elf Total Repair 5 Shampoo and Elf Total Repair 5 Rapid Reviver ซึ่งเป็น Duo Elf สะสางผมเสียสะสมใช้คู่กันแล้วเหมือนได้ทำทรีทเมนต์ที่ร้านง่ายๆส่วนชะตากรรมของโดรนนั้นต้องไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็คงรู้กันเร็วๆนี้แหละว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามไม่ใช่ติดตามเรานะติดตามชะตากรรมของโดนรอต่อไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดน้องหายขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องรับงานลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อหาตังค์ไปซื้อด้วยใหม่ค่ะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ